สวัสดีค่ะแนนนะคะอดีตโปรแกรมเมอร์ค่ะแนนทำงานประจำมาเป็นระยะเวลา8ปีเต็มค่ะแต่พอมีช่วงเวลาว่างค่ะแนนก็เลยมองหารายได้เสริมเพราะแนนเข้าใจเลยว่ารายได้ทางเดียวไม่พอจริงๆค่ะแล้วจุดเปลี่ยนมันก็เกิดขึ้นค่ะแนนได้มารู้จักกับธุรกิจออนไลน์ในฐานะพาร์ทเนอร์กับบริษัทอัยราและได้เรียนรู้งานทั้งหมดผ่านช้างใหญ่ซิสเต็มจากคนหนึ่งค่ะที่ไม่เคยทำธุรกิจไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนจากวันแรกที่เริ่มต้นรายได้0 บาทจนวันนี้ค่ะช้างใหญ่ซิสเต็มได้เปลี่ยนให้ชีวิตแนนค่ะกลายมาเป็นคนที่มีรายได้หลักแสนบาทค่ะและถ้าคุณกำลังมองหารายได้เสริมหรืออาชีพที่สามารถสร้างรายได้ได้จริงขอแค่คุณเปิดใจค่ะตัดสินใจพาตัวเองมาเรียนรู้กับเราช้างใหญ่ซิสเต็มยินดีต้อนรับค่ะ